วัสดีค่ะแล้วก็มาเจอกันอีกแล้ววันนี้แล้วก็เรียนภาษาเยอรมันเรียนรู้การมาหัดอ่านหัดเขียนทำความเข้าใจกันเนาะเริ่มใหม่เริ่มเลยนะคะคำแรกก็คือ Im Flugzeug Im Flugzeug ในเครื่องบิน Wo ist der Platz diese Nummer เขาก็จะถามว่า Wo ist der Platz diese Nummer ที่นั่งหมายเลขนี้อยู่ตรงไหนหมายเลขนี้อยู่ตรงไหนเขาก็ถามหมายเลขในที่เขาจะไปนั่ง Darf ich hier sitzen ขอนั่งที่นี่ได้ไหม Darf ich hier sitzen ขอนั่งที่นี่ได้ไหมต่อมาก็คือถามอันนี้ใช้ Darf ก็คือเป็นขออนุญาตหรือเวลาเราจะถามหรือขออนุญาตหรืออย่างเช่นเขาจะมีว่า Darf ich meinen Sitz anpassen Darf ich meinen Sitz anpassen ก็คือเขาขอเอนเก้าอี้ได้ไหมใช้คำสุภาพถามเขาเนาะ Darf ich durchgehen Darf ich durchgehen ขอทางหน่อยขอไปหน่อยก็คือขอผ่านเขาผ่านออกไปนะ Darf ich durchgehen ต่อมาเวลาเรานั่งเราก็จะหิวน้ำก็ขอน้ำเขาเนาะ Wasser bitte ขอน้ำหน่อยค่ะแล้วก็ Decke bitte ก็ขอผ้าห่มหน่อยค่ะ